วัสดีครับพบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดอีกครั้งนะครับในคลิปวิดีโอปั่นจักรยานยังไงให้เป็นขาแรงในคลิปที่ผ่านๆมาก็ได้มีการอารัมภบทมาเยอะแล้วว่าพื้นฐานความรู้ที่เราจะใช้ในการซ้อมจักรยานมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่การตั้งซ้อมเป้าหมายซ้อมยังไงซ้อมไปทำไมอะไรพวกนี้การกินค่าต่างๆนะครับ VO2 max การหาค่าหัวใจแล้วก็ไปถึงเรื่อง power meter นะครับสเก็ตบอร์ดเค้กอะไรนี่ไม่เกี่ยวยาโดบก็พอได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้คลิปนี้เราจะเริ่มเข้าเรื่องกันแล้วครับหลักการสำคัญของการซ้อมจักรยานก็คือเราจะต้องมีโปรแกรมซ้อมนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการวางโปรแกรมซ้อมจักรยานนะครับหัวใจสำคัญที่จะทำให้คุณไปสามารถไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้นะครับโอเคโปรแกรมซ้อมจักรยานนะครับหลักๆที่เราจะต้องซ้อมมีอยู่3ช่วงก็คือช่วงเบสช่วงบิลช่วงพีคนะครับโอเคเบสคืออะไรนะครับเบสก็คือการวางพื้นฐานของร่างกายสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเข้าสู่กีฬาจักรยานตัวเบสนี่สำคัญมากนะครับสำคัญมากเพราะว่าคุณจะต้องสร้างพื้นฐานร่างกายให้แข็งแรงก่อนที่คุณจะสามารถไปสู้รบปรบมือกับคนอื่นเขาได้นะครับช่วงเบสคืออะไรก็คือเน้นปั่น endurance ปั่นโซน2นะครับโซน2ปั่นยาวๆปั่นนานๆนะครับเบาแต่นานจะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงนะครับถามว่าแล้วนักปั่นที่ระดับแบบสูงแล้วยังต้องปั่นเบสอยู่ไหมก็ยังต้องปั่นอยู่นะครับยังต้องปั่นอยู่อย่างน้อยเนี่ย1 ปีเนี่ยควรจะปั่นเบสอย่างน้อย3 เดือนนะครับก็เพื่อว่ารักษาสมรรถภาพความอึดของร่างกายเอาไว้นะครับเพราะนั้นเนี่ยช่วงเบสสำคัญมากนะครับช่วงเบสสำคัญมากขั้นตอนต่อไปคือช่วงบิลก็คือช่วงที่เราจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับอย่างเช่นเราต้องบิลเพื่อสามารถซ้อมปั่นขึ้นเขานะครับฝึกทักษะการปั่นขึ้นเขาให้สามารถปั่นขึ้นเขาได้สมมุติว่าเราจะลงสนามที่เรารู้แล้วว่ามันจะเป็นสเตจภูเขาเราก็ต้องซ้อมเรื่องการขึ้นเขาเป็นหลักนะครับเพื่อเวลาไปแข่งเราจะได้สู้กับเขาได้หรือว่าเรารู้ว่ามันเป็นสเตจทางลาบหรือไทม์ไทอัลเราก็ต้องไปฝึกทางลาบก็ต้องไปฝึกเป็นเรื่องการสปรินต์นะครับการสปรินต์หน้าเส้นเพราะว่าผมเจอมาเยอะแล้วครับก็คือเราไม่ได้ซ้อมสปรินต์ไปแล้วทางลาบหนียังไงก็หนีไม่หลุดนะครับหนียังไงก็หนีไม่หลุดเพราะมันเป็นทางลาบเป็นโลตองใหญ่เพราะนั้นเนี่ยเราหนีเขาไม่หลบสุดท้ายไปวัดหน้าเส้นแล้วเราไปแป๊กช่วงกิโลสุดท้ายนะครับหน้าเส้นอุตส่าห์ขี่ดีมาตลอดเกาะปุ่มมาได้ตลอดเป็นระยะทางเป็นร้อยโลแต่สุดท้ายมาแป๊กหน้าเส้นก็น่าเสียดายใช่ไหมครับแต่ถ้าเรารู้ว่าโอเคสนามต่อไปจะเป็นทางลาบนะเราซ้อมเรื่องการสปรินต์เอาไว้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับช่วงต่อไปคือเขาเรียกว่าช่วงพีคนะครับช่วงพีคหลักการของการซ้อมจักรยานนะครับที่ว่าทำไมเราต้องวางโปรแกรมก็เพื่อให้เราถึงช่วงพีคในเวลาที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ว่าเราไปพีคในช่วงที่ไม่มีแข่งซึ่งมันก็เปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับแล้วร่างกายก็โทรมไปเปล่าๆนะครับเราจะต้องถึงช่วงพีคในช่วงที่เราต้องการก็คือช่วงเวลาแข่งนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยในการวางแผนโปรแกรมมาทั้งหมดวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เราพีคในวันที่แข่งเพื่อให้เราแข็งแรงที่สุดเก่งที่สุดในวันนั้นนะครับเพื่อให้เราสามารถชนะคนอื่นเขาได้นี่คือหัวใจหลักของการวางโปรแกรมซ้อมจักรยานนะครับโอเคคราวนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก1ไซเคิลหรือว่า1วงจรง่ายๆ
เรียกว่าง่ายๆนะครับของการวางโปรแกรมซ้อมจักรยานนะครับก็จะมีอะไรครับเบส1เบส2เบส3บิล1บิล2พีคช่วงเรสนะครับจะเห็นว่าโอเคในช่วงเบส1เบส2เบส3พวกนี้คือแทน1เดือนนะครับกราฟ1แท่งก็คือแทนสัปดาห์นะครับจะเห็นว่า1แท่งก็จะเป็นสัปดาห์เพราะนั้นเนี่ยเบส1ก็จะมี4สัปดาห์เบส2 4สัปดาห์เบส3 4สัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เราก็จะดูว่าไอ้กราฟเนี่ยครับเห็นไหมครับมันก็จะมีสูงต่ำไม่เท่ากันสูงต่ำไม่เท่ากันผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆนะครับเบส1นะครับเราปั่นเบาแต่นานนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับสัปดาห์แรกสมมุติว่า12ชั่วโมงนะครับพอสัปดาห์ที่2เราก็ปั่นเบสอีกนะครับ14ชั่วโมงเราค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นมาดูนะครับเพิ่มเวลาขึ้นมาพอสัปดาห์ที่3เพิ่มไปอีกอาจจะเป็นกี่ชั่วโมงจำไม่ได้ละแต่ก็คือเพิ่มไปเล็กน้อยอันนี้คือตัวอย่างนะครับเอาก็จริงคุณต้องวางโปรแกรมเองแต่หลักการก็จะประมาณนี้แล้วพอถึงสัปดาห์ที่4พักนะครับพักก็คือเวลาเนี่ยในการเฉลี่ยนะครับก็คือหาร2เลยสมมุติว่าเบส1คุณเฉลี่ยซ้อมสัปดาห์ละ12ชั่วโมงนะครับคือใน4สัปดาห์เนี่ยเฉลี่ยแล้ว12ชั่วโมงเพราะนั้นเนี่ยไอตัวสัปดาห์ที่4เราหั่นเหลือ6ชั่วโมงเลยนะครับทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับใน1บล็อกเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ก็เพื่อให้ร่างกายได้พักนะครับจำหลักการได้ไหมครับก็คือหลักการทุบกระท้อนอายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมก็คือเราทุบให้ช้ำเลย3สัปดาห์ทุบให้ช้ำแล้วพักนะครับพักแล้วพอปลายสัปดาห์เราเทสนะครับเราจะมีเทสหาค่า FTP หาค่าหัวใจทำการคือปลายสัปดาห์เราต้องเทสเพื่อให้เรารู้ว่าเราพัฒนาไปหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้เอาค่าที่ได้เนี่ยไปเป็นค่าตั้งต้นของการซ้อมในช่วงต่อไปนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูพอขึ้นเบส2เห็นไหมครับเวลาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับความหนักยังเท่าเดิมนะครับก็คือยังปั่นโซน2อยู่นะครับเพิ่มขึ้นเวลาเพิ่มขึ้นหลักการเหมือนเดิมครับสัปดาห์ที่4ป้งพักนะครับทุบกระท้อนแล้วพักทุบกระท้อนแล้วพักมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆเบส3ก็จะปั่นกันอย่างเอนดูรานซ์กันอย่างหนักหน่วงนะครับหนักหน่วงมากบางทีเนี่ยปั่นวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงแต่อันนี้เป็นโปรแกรมซ้อมสำหรับผมบอกเลยว่านี่เป็นระดับแบบท็อปและเรียกว่าจะทีมชาติแหละที่เขาซ้อมกันแต่เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมก็จะหาโปรแกรมซ้อมที่ใช้เวลาน้อยๆนะครับสำหรับคนที่มีเวลาในการซ้อมน้อยแต่บอกไว้ก่อนว่าเวลาในการซ้อมน้อยคุณก็จะไปแข่งได้ในระยะที่สั้นๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณซ้อมน้อยไปแข่งที150โลอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับพูดตรงๆคือไอโปรแกรมซ้อมเวลาน้อยเนี่ยแข่งได้ไม่เกิน100โลแต่โอเคของอันนี้คือโปรแกรมที่เราสามารถไปท่องยุทธจักรได้เลยนะครับก็คือระดับท็อปของประเทศสู้เขาได้นะครับแต่ใช้เวลานานใช้เวลาในการซ้อมมาโอเคคราวนี้เราเข้ามาถึงบิล1นะครับบิล1เราจะเห็นว่าแท่งกราฟเนี่ยมันสั้นลงเทียบกับช่วงเบสก็หมายความว่าไงครับหมายความว่าช่วงนี้เราปั่นหนักนะครับปั่นหนักแต่เราใช้เวลาน้อยลงนะครับเราจะไม่เหมือนช่วงเบสละช่วงเบสปั่นเบาใช้เวลามากช่วงบิลปั่นหนักใช้เวลาน้อยปั่นหนักก็คือเริ่มที่จะเตรียมตัวเอาไปแข่งแล้วนะครับเราก็จะเริ่มมีการปั่นเทมโปเข้ามาเริ่มมีการปั่นแช่โซน4เริ่มมีการฝึกการสปรินต์โน่นนี่นั่นนะครับก็คือเริ่มที่จะเอาเหมือนว่ารับคมมีดนะครับรับคมมีดของเราแล้วว่าเราจะเอาไป
สู้กับเขาเนี่ยเราต้องรับให้มันคมและอะไรประมาณนี้นะครับพอถึงช่วงพีคเนี่ยร่างกายเราผ่านบิว2เราพักมาแล้วนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงถึงจุดสุดๆแต่ว่ายังไม่ถึงวันแข่งคือจะเป็นช่วงอาทิตย์สีแดงตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องซ้อมรักษาสภาพก่อนไม่มากไม่น้อยเอาแบบพอทำเนานะครับเพื่อถ้ามากไปร่างกายมันก็โทรมนะครับถ้าน้อยไปเดี๋ยวความฟิตหายเราก็ต้องแบบรักษาไว้ก่อนแล้วในช่วง1 อาทิตย์ก่อนแข่งเราก็เบาเครื่องเลยครับเบาเครื่องเลยเพื่อให้เราไปถึงวันแข่งนะครับที่บางคนเขาเรียกว่าช่วงเทเปอร์นะครับช่วงเทเปอร์ก็คือเบาเครื่องให้ร่างกายเนี่ยสดนะครับเวลาเราไปแข่งเราจะได้แบบสดชื่นนะครับมีพลังไปต่อสู้กับคนอื่นโอเคอันนี้ เราก็เห็นว่าในหนึ่งลูปนะครับก็จะประมาณเรียกว่า6 เดือนแต่อันนี้มันเป็นโปรแกรมในอุดมคตินะครับ6 เดือนเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันถ้าไม่ใช่แบบว่าคนที่เพิ่งเริ่มนะครับสำหรับคนเพิ่งเริ่มเนี่ยใน1 ไซเคิลเนี่ยโอเค6 เดือนได้แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วนะครับเราก็สมมุติว่าเราไปแข่งสนามชิงแชมป์เขาก็จะมีวันที่บอกว่า1 2 3สนาม1 2 3 4 5อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ใช่ว่า1 ไซเคิลมันคือ6 เดือนแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าสมมุติว่าเราจะไปลงสนามชิงแชมป์เนี่ยเราจะวางโปรแกรมซ้อมยังไงแต่สำหรับโปรแกรมแบบนี้คือสำหรับเริ่มต้นนะครับเราก็อาจจะเป็นแบบว่าพีคคือไปแข่งแค่สัปดาห์ปีละ2 สนามแต่อันนี้หมายถึงว่า2 สนามนี่คือ2 สนามที่เราหวังที่จริงๆนะครับอยากจะชนะจริงๆเช่นสนามใหญ่ๆของประเทศอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนว่าสนามจิ๊บสนามจ้อยปั่นกระชับมิตรปั่นอะไรมันก็สามารถปั่นอยู่ในนี้ได้นะครับอาจจะเป็นโปรแกรมอุ่นเครื่องไปอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาดูกันว่าสมมุติว่าเราจะลงสนามชิงแชมป์เนี่ยเราจะวางโปรแกรมยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันแต่คลิปนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับโอเคช่วงเบสก็บอกแล้วครับวางรากฐานเบสิกแน่นนะครับปั่นเบาแต่นานเน้นอึดโอเคนะครับส่วนใหญ่จะเป็น endurance โซน1โซน2 leg speed เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่คนจะมองข้ามไป leg speed คืออะไรครับก็คือรอบขาเนี่ยก็จะมีบางคนบอกรอบร้อยรอบอะไรพวกนี้ก็คือเราใช้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ปั่นตลอดเวลาสำหรับผมนะครับจะไม่ปั่นรอบ0ตลอดเวลาสำหรับผมก็คือรอบประมาณ90แต่ว่า leg speed ก็คือเราปั่นเบาแต่ว่าเราซอยรอบขาเป็นช่วงๆนะครับเราไม่ได้ปั่นตลอดเราอาจจะปั่นมีทำฟอร์มสปรินต์นะครับก็คือปั่นรอบ120สักประมาณ1 นาที2 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้ตัวขาของเราเนี่ยครับเคยชินกับรอบสูงเพราะบางจังหวะเนี่ยต้องมีการใช้นะครับอย่างเช่นเราซอยขาขึ้นเขาหรือเราสปรินต์หน้าเส้นบางครั้งเนี่ยเกียร์มันหนักจนหมดแหละเราก็ต้องสามารถที่จะเร่งรอบขึ้นไปได้เพราะนั้นเนี่ย leg speed สำคัญนะครับTempo โซน3ก็ส่วนใหญ่ก็คืออันนี้จะมาช่วงเบส3แหละก็คือช่วงรอยต่อช่วงเบสก่อนเข้าบิวเราจะมีการปั่น Tempo เพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับแต่ว่าเบส1เบส2ส่วนใหญ่ก็คือ Endurance ล้วนๆรอบ90แล้วก็มี Leg Speed เข้ามาแจมนะครับโอเคแล้วก็มีการเทส FTP เทสหัวใจนะครับโอเคช่วงบิวฝึกทักษะเฉพาะสนามนะครับเรารู้ว่าเราจะไปลงสเตจอะไรครับสเตจภูเขาก็อย่างหนึ่งสเตจทางราบก็ฝึกซ้อมอย่างหนึ่งนะครับ
ฝึกซ้อมรวดเร็วปานการมานิดหนุ่มแต่แป๊บเดียวเสร็จนะครับแล้วเราก็ยังมีการซ้อม endurance นี่ทิ้งไม่ได้นะครับมันก็ต้องอยู่ในโปรแกรมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าช่วง build อัดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราก็ต้องมี endurance แซม leg speed ทิ้งไม่ได้นะครับก็ยังต้องฝึกซอยขานะครับ specific training นะครับก็คืออย่างที่บอกฝึกขึ้นเขาฝึก time trial ฝึก sprint แล้วแต่ว่าเราจะไปแข่งอะไรแล้วก็เทสเหมือนเดิมนะครับ peak period นะครับเบาเครื่องเตรียมแข่งนะครับถ้าไม่เบาบางคนนะครับก็คือพอช่วงใกล้แข่งไซส์จัดบอกให้เบาไม่อยากเบากลัวนะครับกลัวว่าโอ้ยเดี๋ยวเบาเครื่องเดี๋ยวเครื่องดับก็คือถ้าคุณไม่เบาคุณเครื่องพังคุณเลือกเอานะครับว่าเวลาที่ไปแข่งจะเอาแบบเครื่องสดหรือเครื่องพังนะครับเพราะนั้นช่วงพีคต้องเบานะครับต้องเบาเครื่องรักษาตัวไว้คราวนี้ต้องรักษาตัวอีกบางคนแบบไปไม่สบายเป็นหวัดอะไรวันแข่งไม่ดีอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือต้องดูแลร่างกายทุกอย่างนะครับในทุกด้านเพื่อให้เราสามารถมีประสิทธิภาพมากที่สุดในวันที่เราแข่งนะครับ endurance ยังต้องปั่นอยู่นะครับก็คือรักษาสภาพร่างกายไปนะครับ leg speed ยังต้องซ้อมนะครับไม่ให้ขามันตายก็คือให้ขาเนี่ยยังพริ้วอยู่ว่างั้น specific training ก็ยังต้องซ้อมนะครับซ้อม sprint ซ้อมขึ้นเขาซ้อม time trial แต่เราก็ซ้อมในปริมาณที่น้อยลงนะครับแค่แบบพอเป็นพิธีพอแบบเป็นยังไงครับเขาเรียกเปิดขานะครับก็คือว่าให้ร่างกายมันยังคุ้นชินอยู่กับทักษะแบบนั้นแต่ว่าไม่มากจนเกินไปจนแบบล้าจนแข่งไม่ไหวนะครับโอเคแล้วก็มีช่วงเทเปอร์ก็คืออย่างที่บอกครับ1 สัปดาห์ก่อนแข่งพักผ่อนนะครับพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายสดชื่นแล้วก็ไปแข่งนะครับแล้วก็ไปแข่งนะครับโอเคและการซ้อมจักรยานพูดอีกครั้งนะครับต้องพักอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 วันนะครับใน1 สัปดาห์ส่วนใหญ่แล้วพวกผมจะซ้อมกัน6 วันนะครับแล้วก็จะพักวันจันทร์นะครับเพราะว่าอะไรเราพักวันจันทร์เพราะว่านะครับวันอาทิตย์ส่วนใหญ่เราจะปั่นยาวเพราะเป็นวันหยุดใช่ไหมครับเราปั่นยาวปั่น4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงไปปั่นกลุ่มหรือบางทีเราไปแข่งนะครับวันจันทร์เราต้องพักนะครับต้องพักเพราะว่าส่วนใหญ่แบบไปแข่งมาเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วก็วันจันทร์ส่วนใหญ่งานจะยุ่งเราก็พักการปั่นซะดีกว่าพักอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 วันนะครับซ้อมครบ3 สัปดาห์ต้องพักซ้อมเบา1 สัปดาห์นะครับ3 พัก1นะครับแต่สำหรับนักปั่นสวนะครับนักปั่นสวอันนี้อาจจะเป็น2 พัก1นะครับอย่างเช่นคนที่แบบอายุ50 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะลากยาวแบบหนุ่มๆไม่ไหวก็คือใช้2 พัก1นะครับไม่ซ้อมหนักติดกันเกิน3 วันนะครับหมายความว่ายังไงสมมุติว่าอย่างช่วง endurance สมมุติว่าวันนี้เราปั่น3 ชั่วโมงพรุ่งนี้ปั่น4 ชั่วโมงอีกวันหนึ่งเราต้องเบานะครับไม่ใช่ว่าวันนี้3พรุ่งนี้4มะรืนนี้5คือติดกัน3 วันสุดท้ายร่างกายมันจะสู้ไม่ไหวนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องแบบจัดโปรแกรมพยายามจัดโปรแกรมวันนี้3พรุ่งนี้4มะรืนนี้recovery 1 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเรามีแบบช่วงระยะสัปดาห์เรามีช่วงระยะเป็นวันนะครับเราก็ไม่ซ้อมหนักติดกันเกิน3 วันโอเคถ้าขาดซ้อม 1-2 วันไม่ต้องชดเชยข้ามไปเลยในการวางโปรแกรมซ้อมนะครับคือจะไม่มีใครครับที่จะสามารถที่จะซ้อมได้ตามนั้นเป๊ะๆทุกวันนะครับบางทีเราไม่สบายบางทีเราติดธุระมีงานด่วนเข้ามานะครับก็ทำให้เราซ้อมไม่ได้บางทีฝนตกเราซ้อมไม่ได้นะครับถ้าขาดซ้อม 1-2 วันไม่ต้องชดเชยไม่ต้องคิดมากนะครับก็คือข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ซ้อมต่อไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าขาดซ้อมเกิน2 สัปดาห์ให้เราย้อนกลับไปเริ่มใหม่นะครับสมมุติว่าเราไปอยู่ที่
เบสสัปดาห์ที่2แล้วคราวนี้พอช่วงสัปดาห์ที่3ที่4เกิดติดงานธุระยุ่งไปเลยไม่สามารถซ้อมได้2สัปดาห์ก็คือเราต้องย้อนกลับมาเวลาที่เราสามารถกลับมาซ้อมใหม่เราก็คือย้อนกลับมาที่เบสสัปดาห์ที่3เอาใหม่นะครับเริ่มกันไปนะครับแต่ถ้ามากเกินไปกว่านั้นก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเคส by เคสก็คืออาจจะต้องเริ่มซ้อมกันใหม่เลยนะครับโอเคคราวนี้อย่าลืมกด80-20นะครับเขาบอกว่าในการที่เราทำงานอะไรก็ตามนะครับผลงานเนี่ยมันจะออกมาจากที่เราลงทุนพลังงานลงทุนเวลาไปเป็น 20% ของงานที่ทำทั้งหมดนะครับก็คืออะไรครับในการแพ้ชนะจักรยานนะครับส่วนใหญ่ก็คือมันจะมาจากไอ้ทักษะการแข่งเฉพาะสนามอย่างเช่นเป็นสนามภูเขาก็แพ้ชนะตัดสินกันว่าใครปีนเขาเก่งกว่ากันใช่ไหมครับก็คือมันมาจากการซ้อมตรงนี้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเราไปซ้อมเฉพาะทักษะอย่างเดียวนะครับ 100% หรือ 80% ร่างกายเรารับไม่ไหวนะครับเพราะนั้นเนี่ย 80% ของการซ้อมก็คือการปั่น endurance นะครับ 20% ก็คือการปั่นเฉพาะด้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าลืมตรงนี้นะครับอย่าลืมตรงนี้ก็คือซ้อมเบาเป็นหลักซ้อมหนักนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเกินนะครับแต่เอาให้พอประมาณ 20% นะครับโอเคอยากแรงต้องอดทนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ก็ยังดีคลิปหน้าเราจะมาลองวางโปรแกรมนะครับว่าสมมุติเราอยากจะลงสนามชิงแชมป์เพราะว่าส่วนใหญ่สนามของสมาคมครับเขาจะบอกวันที่ไว้ชัดเจนนะครับทำให้เราสามารถวางโปรแกรมซ้อมล่วงหน้าได้นะครับเพราะว่าถ้าแบบเป็นงานของเอกชนบางทีเราอยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมานะครับเราก็วางแผนล่วงหน้าไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบว่าถ้ารู้ล่วงหน้าเป็นปีนี่ยิ่งดีครับเพราะว่าสามารถวางแผนถูกแต่ถ้าแบบอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาป้งขึ้นมาอีก3 อาทิตย์จะแข่งแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะทำให้เราวางโปรแกรมไม่ได้นะครับก็คืออาจจะต้องแบบไปแข่งตามสภาพโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะมีโปรแกรมย่อยมาให้ดูเพราะว่าอะไรครับเพราะตะกี้เนี่ยเราแค่คุยกันว่ามีเบสมีบิลแต่ว่าในเบสในบิลแล้วมันจะซ้อมยังไงเดี๋ยวเรื่อยๆนะครับก็จะมีมาให้เป็นโปรแกรมเลยว่าวันนี้จะปั่นอะไรอย่างเช่นวันนี้ปั่น endurance กี่ชั่วโมงรอบเท่าไหร่วันนี้จะปั่นเล็กสปีดเล็กสปีดปั่นยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยออกมาให้ดูเรื่อยๆครับเพื่อเราจะได้เอาไอ้ตัวย่อยๆเนี่ยเอามาวางโปรแกรมซ้อมของเรานะครับชอบกันแล้วก็ไปให้สุดนะครับก็คืออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับในการซ้อมจักรยานใช้เวลานะครับใช้เวลาหลายปีบอกกันจริงๆครับคนที่จะเริ่มประสบความสำเร็จจะเริ่มติดโผครับเอาแบบระดับหินเลยนะครับไม่เอาแบบสนามง่ายๆระดับหินเลยอย่างน้อยต้องซ้อมมาประมาณ5 ปีขึ้นไปปั่นมาแล้ว5 ปีขึ้นไปคราวนี้เราจะเริ่มแบบเห็นความสำเร็จนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ารักกันจริงนะครับถ้ารักกันจริงรักอยากที่จะเป็นแชมป์จักรยานนะครับคุณต้องอดทนนะครับคุณต้องอดทนแล้วก็ขยันหมั่นฝึกซ้อมนักกีฬาที่ขยันมากๆครับฝนตกแดดออกเขาซ้อมได้หมดครับเพราะว่าเขามีความตั้งใจแรงกล้าอย่างมากที่จะชนะนะครับที่จะเป็นที่1ให้ได้ในการแข่งขันซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นข้อสำคัญของคนที่จะเป็นแชมเปี้ยนได้นี่คือ mindset ที่สำคัญมากคือคุณต้องตั้งใจจริงคุณอยากชนะจริงๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็จะต่อสู้กับมันเพื่อให้ไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับโอเคครับขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ